ประเด็นเรื่องของอิสราเอลนะคะกับกลุ่มฮามาสนั้นจะเห็นว่าช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกลุ่มนักศึกษาในมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการออกมาประท้วงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาก็ส่งผลให้เกิดการเผชิญหน้านะคะระหว่างเจ้าหน้าที่กับนักศึกษาทำให้ต้องมีการใช้วิธีหรือว่ายุทธวิธีในการหยุดยั้งขบวนการนักศึกษานับตั้งแต่18เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีการรายงานว่ามีการจับกลุ่มผู้คนประมาณ 2,400 คนจากการที่ออกมาประท้วงกรณีเรื่องของปาเลสไตน์กับทางด้านของอิสราเอลล่าสุดนี้นะคะโฆษกกระทรวงต่างประเทศอิหร่านอย่างนัสเซอร์คานานีมีการระบุผ่านทางแพลตฟอร์ม X บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าอังกฤษวันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทใหญ่ที่สุดในอาชญากรรมสงครามแล้วก็การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่กระทำโดยอิสราเอลเพราะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าแม้ว่าสหรัฐอเมริกากับอังกฤษนั้นมีการปราบปรามเรื่องของการลุกขึ้นมาประท้วงของกลุ่มนักศึกษาแต่ว่าการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆข้อมูลเท็จเรื่องเล่าข่าวปลอมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถเบี่ยงเบนความสนใจความคิดเห็นสาธารณะทั่วโลกได้ขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านนะคะมีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังจากที่มีการประชุมสุดยอดอิสลามณตอนนี้เองเนี่ยมีความเป็นไปได้ทั้งเรื่องของการพยายามที่จะหารือหรือว่ายุติการหยุดยิงในฉนวนกาซาและก็ยังบอกได้ว่าณตอนนี้ต้องการเรียกร้องให้ประเทศมุสลิมตัดความสัมพันธ์กับรัฐบาลอิสราเอลทั้งหมดค่ะครับในขณะที่ศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับหรือว่า ICC นั้นประกาศให้เจ้าหน้าที่ขององค์กรเฝ้าระวังภัยที่อาจจะเกิดจากผู้ประสงค์ร้ายที่เป็นภัยคุกคามการทำงานของศาลนะครับเรื่องนี้คาริมขานหัวหน้าอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC นั้นประกาศเตือนบุคคลที่ขู่ว่าจะตอบโต้ต่อศาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ศาลการกระทำดังกล่าวนั้นถือเป็นความผิดต่อการบริหารงานยุติธรรมศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นไม่ได้ระบุการออกประกาศเตือนดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการสืบสวนอาชญากรรมสงครามที่อาจเกิดขึ้นโดยอิสราเอลหรือว่ากลุ่มปาเลสไตน์ในกาซาและก็เวสต์แบงก์หรือไม่สื่อนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่าศาลโลกนั้นอาจจะมีการออกหมายจับเจ้าหน้าที่อิสราเอลรวมถึงนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูจากกรณีละเมิดสิทธิมนุษยชนในกาซาซึ่งผู้นำอิสราเอลเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นช่วยป้องกันไม่ให้ศาลดำเนินการเช่นนั้นคาริมขานระบุว่าตนพยายามที่จะมีส่วนร่วมอย่างเป็นกลางกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายในภาวะเงื่อนไขที่สอดคล้องกับความยุติธรรมและอำนาจของศาลที่พึงมีอย่างไรก็ตามที่ศาลตัดสินใจดำเนินการสอบสวนใดๆอยู่ภายใต้อานัตของตนแต่กลับถูกบุคคลขู่ว่าจะตอบโต้ศาลหรือเจ้าหน้าที่ศาลเมื่อนั้นความเป็นอิสระและความเป็นกลางก็จะถูกทำลายลงทันทีบอกว่าภัยคุกคามดังกล่าวนั้นแม้จะไม่ได้มีการดำเนินการใดๆเป็นรูปธรรมแต่อาจถือเป็นความผิดต่อการบริหารความยุติธรรมของศาลอาญาระหว่างประเทศสำนักงานอัยการขอยืนยันว่าความพยายามใดๆที่จะขัดขวางข่มขู่หรือว่าชักจูงเจ้าหน้าที่อย่างไม่เหมาะสมควรยุติลงทันทีในขณะที่สำนักงานยังปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเมื่อถูกถามว่าประกาศเตือนนี้หมายถึงการสืบสวนอิสราเอลและสงครามในกาซาหรือไม่แต่ว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยครับนอกจากในส่วนของอิสราเอลแล้วเนี่ยครับศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นก็ได้มีการออกหมายจับนะครับนั่นก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียในกรณีเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอีกด้วยครับก่อนหน้านี้นะคะเราจะเห็นว่าชาติตะวันตกเนี่ยหลายประเทศนั้นออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนนะไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือว่าทางการของยูเครนเองก็ตามจากประเด็นเรื่องของอิสราเอลนะคะกับกลุ่มฮามาสเนี่ยพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้ากรณีที่ก่อนหน้านี้ผู้นำฝรั่งเศสเนี่ยพยายามที่จะให้ชาติตะวันตกหลายๆชาตินั้นลุกขึ้นมาแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการจัดทำแผนยุทธศาสตร์กลาโหมของยุโรปแล้วก็มองว่าถ้าเกิดว่าชาติยุโรปเนี่ยไม่มีการปรับตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้ทางชาติยุโรปนั้นล่มสลายได้จากกรณีของรัสเซียกับยูเครนหลังจากนั้นมาผู้นำของฝรั่งเศสค่ะเอมานูเอลมาครงเนี่ยก็ไปให้สัมภาษณ์ยังคงยืนยันว่าจะไม่ล้มเลิกแนวคิดที่จะมีการส่งทหารฝรั่งเศสเข้าไปที่ยูเครนและเขาก็มองว่าณวันนี้เองรัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของยุโรปมาครงเน้นย้ำว่าการที่รัสเซียต้องไม่เป็นฝ่ายชนะเหนือยูเครนถือเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของฝรั่งเศสและก็ถ้าเกิดว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นเป็นฝ่ายชนะหมายความว่าหลังจากนี้ไปยุโรปจะไม่มีความปลอดภัยอีกต่อไปสอดคล้องกับที่เดวิดแคมรอนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหราชอาณาจักรนะคะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนระหว่างที่เขาไปเยือนที่ยูเครนเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาสหราชอาณาจักรเองก็ไม่เคยกำหนดเรื่องของเงื่อนไขการให้กองทัพยูเครนใช้อาวุธที่สหราชอาณาจักรนั้นมีการส่งให้กับทางด้านของยูเครน2ประเด็นเรื่องนี้จากทางด้านชาติตะวันตกทำให้โฆษกทำเนียบรัสเซียเดมิตรี เปสคอฟเนี่ยออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วก็มองว่าการที่ผู้นำฝรั่งเศสยังคงให้สัมภาษณ์ถึงความเป็นไปได้ต่อการมีส่วนร่วมโดยตรง
กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนกับที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหราชอาณาจักรนั้นบอกว่าไม่เคยกำหนดเรื่องของเงื่อนไขในการใช้อาวุธกับกองทัพยูเครนทั้งหมดนี้มันบ่งบอกว่าณวันนี้เองมันนำไปสู่การเพิ่มความรุนแรงแล้วก็เป็นแนวโน้มที่อันตรายรวมไปถึงน่าวิตกกังวลเป็นอย่างมากค่ะที่บราซิลนะคะสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในรัฐริโอกรันดีโดซูทางตอนใต้ของบราซิลเนี่ยคือต้องบอกว่าฝนตกหนักแบบนี้มาเป็นระยะเวลากว่า1สัปดาห์ปรากฏว่าพอไปดูตัวเลขนะคะที่มีผู้ที่เสียชีวิตกลายไปว่าเพิ่มขึ้นอย่างน้อย75รายแล้วก็มีประชาชนที่ต้องอพยพหนีภัยพิบัติอีกหลายหมื่นคนทางด้านของประธานาธิบดีลูอิสอินนาซิโอ ลูลา ดาซิลวาเนี่ยเดินทางไปถึงรัฐริโอกรันดีโดซูทันทีแล้วก็ไปพบปะพูดคุยกับทางด้านของคณะครม.เพื่อที่จะไปดูว่าการช่วยเหลือการฟื้นฟูความเสียหายร่วมกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่เขามีการคาดการณ์คือสภาพสุดขั้วของบราซิลที่กำลังเผชิญตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากสภาวะอากาศ3อย่างรวมกันก็คืออุณหภูมิสูงผิดปกติความชื้นสูงขึ้นรวมไปถึงลมแรงด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการฟื้นฟูหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องดูว่าการเยียวยาฟื้นฟูจะเป็นอย่างไรค่ะจากบราซิลพาไปที่เคนยากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำท่วมในเคนยาอย่างน่าเป็นห่วงล่าสุดนั้นประธานาธิบดีวิลเลียม รูโตของเคนยาเลื่อนแผนการเปิดการเรียนการสอนของประเทศออกไปจนกว่าฝนนั้นจะยุตินะครับกระทรวงมหาดไทยของเคนยาออกมาระบุเมื่อวานนี้ครับ5 พฤษภาคมว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมแล้วก็ผลกระทบอื่นๆจากฝนที่ตกหนักเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ228 รายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยเนี่ย164 คนสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้ผู้คนต้องกลายเป็นผู้พัดถิ่นออกจากบ้านเรือนของตัวเองตอนนี้กว่า 2,100,000 คนด้วยกันประธานาธิบดีวิลเลียม รูโตนั้นก็บอกนะครับว่าสภาพอากาศแสดงให้เห็นภาพที่เลวร้ายโดยอ้างถึงความเป็นไปได้ที่ไซโคลนฮิตายะจะพัดถล่มชายฝั่งเคนยานอกจากนั้นเนี่ยครับโรงเรียนในเคนยานั้นต้องเปิดการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้ตอนนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปอย่างน้อยอีก1 สัปดาห์ขณะที่นักเรียนนั้นต้องรอประกาศวันเปิดเรียนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะโรงเรียนบางแห่งนั้นยังคงถูกน้ำท่วมแล้วก็ได้รับความเสียหายรัฐบาลก็สั่งให้ประชาชนที่อยู่ใกล้กับเขื่อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำเนี่ย178 แห่งที่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าความจุของน้ำในเขื่อนนั้นเกือบเต็มต้องเร่งอพยพนะครับแล้วก็บางรายนั้นเนี่ยถ้าไม่ออกเนี่ยต้องถูกบังคับให้ออกจากบ้านเรือนระดับน้ำในเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำหลัก2 เขื่อนของเคนยาตอนนี้มีระดับน้ำสูงสุดเป็นประวัติการณ์รัฐบาลก็เตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ตลอด2 ฝั่งแม่น้ำนาทานั้นเนี่ยให้ใช้ความระมัดระวังด้วยครับนอกจากนี้นะคะที่แทนซาเนียนะคะทางด้านของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ออกมาประกาศเรื่องของพายุหรือว่าไซโคลนฮิตายะคือตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างมีนัยสำคัญเองก็ตามเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอิทธิพลของไซโคลนตัวนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงในแทนซาเนียนะคะขณะเดียวกันทำให้เกิดไฟดับครั้งใหญ่รวมไปถึงต้นไม้จำนวนมากเนี่ยกลายเป็นว่าพักหักแล้วก็โค่นลงมาทับในส่วนของบ้านเรือนรวมไปถึงบริการเรือข้ามฟากจากนครเดเอสซาลามแล้วก็เขตกึ่งปกครองตนเองที่ซานซิบาเนี่ยก็ถูกยกเลิกด้วยคือถ้าเกิดไปดูสภาพณตอนนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าทั้งแทนซาเนียกับประเทศในแอฟริกาตะวันออกต้องเผชิญกับฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมรุนแรงในหลายพื้นที่ส่งผลให้มีผู้ที่เสียชีวิตรวมนะไม่น้อยกว่า155 รายด้วยกันค่ะครับคุณผู้ชมครับจากแทนซาเนียนั้นเนี่ยพาคุณผู้ชมมาที่อินโดนีเซียกันบ้างนะฮะอินโดนีเซียนั้นอยู่ใกล้บ้านเรานะฮะคุณผู้ชมครับที่อินโดนีเซียเองนั้นเนี่ยก็เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย15 รายหลังเกิดดินถล่มแล้วก็น้ำท่วมหนักในพื้นที่ภาคกลางของประเทศนะครับแล้วก็มีการรายงานว่าบ้านเรือนหลาย10 หลังและก็ถนนหลายสายนั้นได้รับความเสียหายนะครับโดยเฉพาะเหตุดินถล่มที่เกิดขึ้นที่ลูวูในจังหวัดสุราเวสีเนี่ยครับเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่วันที่2 พฤษภาคมเกิดน้ำท่วมสูงเนี่ยถึง3 เมตรด้วยกันส่งผลกระทบต่อพื้นที่13 ตำบลนะครับเร่งอพยพผู้คนออกจากพื้นที่นะครับมีครอบครัวกว่า 1,300 ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบบ้านเรือนกว่า 1,000 หลังนะครับได้รับความเสียหาย42 หลังนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายแบบเชิงโครงสร้างโดยบ้านแยกออกจากฐานรากของอาคารด้วยนะครับนอกจากนั้นถนน4 สายและสะพาน1 แห่งได้รับความเสียหายนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ชาวบ้านนั้นกำลังดำเนินการอยู่ก็คือการที่จะต้องเร่งอพยพผู้คนเนี่ยออกจากพื้นที่เนื่องจากว่าน้ำนั้นท่วมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อินโดนีเซียเองต้องเผชิญกับสภาพอากาศสุดขั้วหลายครั้งในช่วงฤดูฝนโดยผู้เชี่ยวชาญก็เตือนนะครับว่ามีแนวโน้มจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากขึ้นอันเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจากภาวะโลกร้อนนั่นเองครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ